ดีครับวันนี้เราก็จะมาดูต้นไม้กลายเป็นหินกันครับที่เขาคิดในการติ๊กตอกในวันนี้บุญสมจะพามาดูที่ต้นไม้กลายเป็นหินนะครับนี่ครับต้นไม้กลายเป็นหินยาวมากครับยาวไปถึงโน่นนะครับเหล่าเพื่อนๆของผมก็มาชมมาดูกันนะครับครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ผมแวะมาก่อนที่จะไปทะเลครับจังหวัดที่ผมอยู่ตอนนี้ก็คือจังหวัดตากนะครับเนี่ยครับต้นไม้กลายเป็นหินครับถึงด้านทางนู้นก็เป็น10 เมตร20 เมตร30 เมตร40 เมตรต้นไม้นี่มีความสูงประมาณ69.7 เมตรครับว้าว สูงมากครับต้นไม้นี้นะจะอายุเป็นเวลาหลายปีเลยนะครับครับเพื่อนๆผู้หญิงก็ตามมากันนะครับทางนู้นก็มาอีกครับเนี่ยเพื่อนของผมครับที่ระเบิดมีเขาระบายนี่ครับใครที่ผ่านมาทางนี้ก็มาแวะชมกันได้ครับบอกเลยห้ามพลาดเลยนะครับประธานรู้สึกไงครับที่ได้เห็นต้นไม้กลายเป็นหินคิดว่าต้องใช้เวลากี่ปีครับถึงต้นไม้ที่เป็นไม้กลายเป็นหินอ่ะต้องใช้เวลาทับถมนานเท่าไหร่ครับว่างๆเลยเนี่ยเราคิดว่าน่าจะอยู่ตั้งแต่ก่อนเป็นแบบยุคไดโนเสาร์ป่ะห้องเป็นฟอสซิลแล้วอะประมาณ300หลายล้านเลยใช่ไหมครับ10 ล้านปีโอเคครับขอบคุณครับสำหรับข้อมูลดีๆนี่ก็จะเป็นเหล่าเพื่อนๆของผมนะครับครับอันนี้ก็เป็นเหล่าเพื่อนๆของผมที่มาอันนี้อะไรนะครับแนะนำตัวใหม่ครับแนะนำตัวมาสวัสดีครับผมฟิล์มพัทเทพครับนี่เหรอสวัสดีครับผมเบลซีกล้วยครับครับเนี่ยเมาโอ้โซเวียผมอยากถึงแล้วครับอันนี้ก็เป็นแหล่งข้อมูลของต้นไม้กลายเป็นหินครับว้าวเย็ดสมเย็ดต้นไม้กลายเป็นเหียบเย็ดสมอันนี้สัตว์ครับแล้วดูต้นไม้ครับนี่แม่ครับภูมิเรือสร้องทุกคนภูแก่เนี่ยลำบากลำบากสวยทุกวัยโคตรกี่อ่านที่ไหนมาจ้านี่ครับอ่านกันดูต้นไม้กลายเป็นหินแบบนี่ครับความจริงมันเป็นหินนะครับทุกคนมันไม่ใช่ไม้เขาแค่เอาปูนมาย้อมสีครับต้นไม้กลายเป็นต้นไม้ที่ยาวที่สุดอ่ะนี่ครับนี่ก็เป็นเหล่าเพื่อนๆของผมนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลของต้นไม้ที่กลายเป็นหินครับตั้งแต่ยุคเคทีเชียสมั้งครับโคตรมวยมั่วจริงไปครับเราไปที่อื่นกันต่อครับกันต่อเลยนะครับเราเพื่อนๆของผมก็พร้อมที่จะเดินทางนะครับว่างๆเราก็ไปดูครับเจอกันอีกทีก็ตอนไปรถเมล์เธอว่าถ้ามีอะไรสนใจที่จะมาแนะนำเพื่อนๆเดี๋ยวผมก็จะถ่ายมาให้ดูนะครับก็รอชมที่บ้านเลยครับเป็นเหล่าเพื่อนๆของผมที่กำลังถ่ายรูปอยู่กับรถเมล์ของผมนะครับแล้วเราก็มาอยู่กับโพนครับแนะนำตัวนะครับเผื่อ FC ไม่ครับไม่มี FC ครับแล้วก็สวัสดีครับเพื่อนครับไอโฟน11สวัสดีครับเปิดจะแล้วก็มากัน2 คันนะครับ2 คันใหญ่ๆครับเราไปดูข้างในรถกันเลยนะครับเนี่ยบรรยากาศนี่รถข้างล่างนะครับอองโลหัดเทพสวัสดีคนดูหน่อยครับข้างบนนะครับนี่ครับเพื่อนๆผมก็นั่งนี้กันครับไม่ถ่ายผมไม่ได้แล้วมาไปเจอกันที่ระยองสวัสดีครับผมนี่เปอร์ชแนลฉายาเลยนะครับเมืองเปอร์ชแนลครับคุณแหลมชแนลเนี่ยไป
เนี่ยบรรยากาศในรถครับจะให้แม่ถ่ายรูป5 นาทีนี่ก็เป็นฝ่ายของผู้หญิงครับสวัสดีก้างนาย ว้าว โอเคนั่นเป็นท่านประธานของเรานะครับนี่ครับท่านประธานของเรานี่เป็นน้ำหวานแล้วก็จิ่งนะครับส่วนด้านโน้นเป็นใครวะท่านประธาน ผมลืมไว้อ่ะผมลืมไว้ ท่านประธานสวัสดีกล้องหน่อยครับเนี่ยเป็นไอซ์แล้วนู่นครับว้าวอ้าอ้าทุกคนก็น่ารักมากเลยครับบรรยากาศ อีกล้านปีจะมาเจอจะมาขุดโอเค let's go มันจะเป็นภาพระหว่างการเดินทางไปกล้องใหญ่แล้วนี่เป็นคันของผู้หญิงนะครับมีการโชว์นิ้วกลางด้วยนะครับบายกล้องเนี่ยบายกล้องเนี่ยบายกล้องเนี่ยเยี่ยมบายกล้องหน่อยบายกล้องหน่อยบายกล้องหน่อยโอเคไปต่อกันเลยนะครับธรรมชาติที่เราผ่านมาถ้าจุดไหนสำคัญหรือว่าสวยๆนี่ผมก็จะมาอันนี้ผมไม่ใช้ฟิลเตอร์หมอกนะอันนี้มันหมอกเองอ่ะหรือว่ามันเป็นฝุ่นก็ไม่รู้นะครับ PM 2.5 การเผานี่ช่างอันตรายจริงๆครับนี่ครับบรรยากาศครับสวยงามระงานตาเหลือเกินมีจุดไหนสำคัญอีกผมจะมาแวะบอกกันนะครับนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยใช่ไหมครับที่ได้มาทะเลครับรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับเคยเห็นทะเลมาก่อนยังครับก็เดินตั้งแต่เช้ามาเลยเนาะแล้วพี่เจครับเคยเห็นทะเลยังครับแล้วครั้งนี้รู้สึกไงบ้างที่จะได้เห็นทะเลดีใจเหมือนกันครับนี่พี่ภูมิครับเป็นไงบ้างครับจะได้ไปทะเลครั้งแรกครับ ก็รู้สึกดีใจครับรู้สึกดีใจแต่ละอย่างใช่ไหมครับอันนี้เคยเห็นทะเลยังครับก็เคยนะครับแล้วมาทำไมครับถามอะไรเลยก็ผมจ่ายตังค์แล้วผมก็ต้องมาอ๋อครับแล้วพี่ก้าล่ะเคยเห็นทะเลยังครับเคยเห็นแล้วมาทำไมครับมาประจิตครับมาประจิตที่เขาการเดินทางครั้งนี้รู้สึกไงบ้างครับรู้สึกดีครับแบบมาเก็บประสบการณ์ร่วมกับคนในห้องม.3ครับขอบคุณมากครับที่ให้สัมผัสรู้สึกไงบ้างที่ได้มาทะเลครับดีใจอันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยใช่ไหมครับหรือว่าหลายครั้งแล้วแล้วมาทำไมครับอ๋อพอดีมีตังค์ก็เลยอยากมาเย้แล้วพี่วานครับเป็นไงบ้างครับมาทะเลครับไม่นอนแหละแล้วรู้สึกไงบ้างครับที่ได้มาทะเลครับอันนี้เราก็จะถึงเป้าหมายกันแล้วนะครับถามคนอื่นต่อเลยครับซื้อรับไอชีพอันนี้มาทะเลเป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมครับใช่ครับ2 รอบแล้วรอบแรกไปที่ไหนครับรอบแรกไปพัทยาครับนี่ยังไม่เคยไประยองเลยใช่ไหมครับเรียกว่าเป็นครั้งแรกเนาะใช่เลยครับเราไปสัมภาษณ์คนอื่นต่อเลยครับสวัสดีครับพี่อูโน่สวัสดีครับพี่อันนี้มาทะเลเป็นครั้งแรกหรือครั้งที่2อ่ะมาครั้งที่4แล้วครับผมมึงรวยน้อยสัตว์กูรวยมากครับพี่เดี๋ยวพอดีว่าแม่ผมรวยเกินไปเลยพามาลงพามาทะเลบ่อยแล้วครั้งนี้เป็นไงบ้างครับที่จะได้ไปทะเลอีกครั้งหนึ่งครับครั้งนี้มีเพื่อนไปด้วยน่าจะสนุกมากเลยนะครับเจอแบบว่าชัดกันแล้วพี่ทานล่ะครับผมไม่มือด้วยท่านไงล่ะชวนเฉิมยังไงครับว่าเป็นไงบ้างครับที่ได้ไปทะเลครั้งแรกในชีวิตหรือว่าครั้งที่2แล้วครั้งแรกครับก็ดีครับได้ไปกับเพื่อนครั้งสุดท้ายเนาะเที่ยวกับเพื่อนครับ
อันนี้ซื้อไปให้ใครเนี่ย ไม่คุยแบงนะ แต่กูเจียแบบไว้ชัดกำลัง เรามาอยู่กับพี่เก่งนะครับ เดียวว่าไงครับวัสแมน รู้สึกไงบ้างครับที่ได้ไปทะเลอ่ะ รู้สึกแบบตื่นเต้นมากเลยครับ แล้วก็ของขึ้นมากเลย อันนี้เป็นครั้งแรกหรือครั้งที่สอง ค แล้ว รั้งที่สองครับ ครั้งแรกไปที่ไหนหรอ ครั้งแรกไปที่ภูเก็ตครับภูเก็ต ภูเก็ตที่เขาบอกว่าน้ำท่วมใช่ไหมครับไม่ใช่สึนามิใช่ไหมครับ สึนามิอะไรครับ ที่ภูเก็ตอ่ะโง่ไม่ตามข่าว เอาไอ้เหี้ยดิ ขายเขาโง่เลย สวัสดีครับมาอยู่กับพี่กีดครับรู้สึกไงบ้างครับที่ไปทะเลครับ รู้สึกดีมากเลยครับ ดียังไงครับ ที่ได้ไปกันครับ มันมึงฟิน อันนี้เป็นครั้งแรกหรือครั้งที่สอง ครั้งที่สองครับ ครั้งที่สองแล้วใช่ไหมครับ ครับ แล้วเอาเงินไปกี่บาท อะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน จะบอกว่า จนตัวพูดเองเลยอ่ะ ครับสวยแล้วปียองครับ ครับ อันนี้ไปทะเลครั้งแรกเลยใช่ไหมครับครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับรู้สึกไงบ้างที่จะได้เห็นทะเลครับ รู้สึกตื่นเต้นแล้วครับเพราะว่ามีความสุขครับ ไม่ พูดเหลือกิมงานเราไปสัมภาษณ์คนข้างล่างต่อเลยนะครับ มึงโซไปไหน ผมไปข้างล่างครับ ผมมาอยู่ลาบ ครับ ไปดิเฮียเพลงชายชาตรีครับเราก็มาอยู่โซนข้างล่างนะครับพี่ชาติครับสวัสดีครับผมเป็นเกียรติที่ได้พี่นั่งกับพี่ครับ ครับผม อันนี้พี่ได้เห็นทะเลยังครับ ยังครับ อันนี้เป็น เช้าแล้วครับ อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยใช่ไหมครับ ใช่ครับ แล้วคิดว่าไปทะเลนี้รู้สึกไงบ้าง ก็ดีครับไม่เมารถดีครับ ครับเราไปถามคนอื่นต่อเลยนะครับ แล้วขึ้นไปชั้นบนไปถามคนอื่นต่อเลยนะครับเรื่องนี้ก็มี2ชั้นนะครับ แต่ละคนก็ดูตื่นตาตื่นใจมากเลยนะครับ โอ้ช้าเจ็บจี๊ด นี่ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ใช่ครับแล้วเมื่อกี้ยังไม่แบบไม่อยากออกกล้องอยู่เลย ครับขาหนีสวัสดีครับพี่แอนได้เห็นทะเลแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็มาทำไมอ่ะเข็มของเราก็หลับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เป็นพี่วาของเรานะครับ พี่วาครับเคยเห็นทะเลยังครับ เห็นนะครับ เคยเห็นแล้วใช่ไหมครับครับ ก็จะมีเหล่าเพื่อนๆของผมมาอีก1คันนะครับ อยู่คันข้างหลังครับเนี่ยเพื่อนๆของผมก็อยู่ข้างหน้าด้วยนะก็เราไปเดินทางกันต่อเลยนะครับ ถึงทะเลเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะบอกทุกคนเองครับไปดินหลายแย่ Do ba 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 do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do a do ba do ba do a do ba do ba do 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 a do ba do ba do a do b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 a do a do ba do ba do a do ba do ba do ba do a do ba do ba do do ba do ba do a do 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 a do ba do ba do a do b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 a do a do ba do ba do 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 ba do yeah. Do ba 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 do.
ทะเลเรามาถึงทะเลแล้วนะครับ ไม่ถึงยังไม่ถึง ดูหนู มันหวานว่ะไอ้เนื้อเนาะ แต่กูทำเหมือนในทีมแม่งไอ้เหี้ย ว่าจะมืดหน่อยนะครับมืดจริงเนี่ยไม่หน่อยละมองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นเลยนะครับผมเห็นแต่ไฟเรือชาวประมงไฟเขียวๆไม่ก็ว่าเรือชาวประมงลำก็ครับ มาเสียเขียวที่ไฟเขา บัดใจหน่วยไฟชาวประมงนั่นน่ะ ปลาดุกโป่ปลาดุกน้ำจืดเนี่ยครับได้ จะได้เห็นทะเลแล้ว เห็นแล้วเมื่อไหร่มารอบที่2แล้ว เลิกขี่ เจ๊3 วันเที่ย พูดไปแล้วขอเลือกว่าจ้องหน้าตัวเองจ้องป้องสองเข้า ครับเดี๋ยวมึงเอากองยาไปได้หน่ะกูแบกกระเป๋ากูอ่ะมันหนักทะเลเว้ยเป้รู้สึกนะครับที่ได้เห็นทะเลอ่ะ โอ้ยังไม่เห็นเลยครับ ยังไม่เห็นเลยใช่ไหมครับ ไม่เห็นที่อะไรเลยมืดจัดครับเดี๋ยวรอตอนลงรถครับเดี๋ยว โอเคครับผม คนถ่ายครับ ตัดไปตอนลงแล้วนะครับแบบ ลงรถจะกันลง ครับสวัสดีครับทะเลครับทะเลเว้ยทะเลเว้ยทะเลครับทะเล ทะเลครับพี่ทะเลครับพี่ ทะเลทะเลทะเลครับทุกคนทะเล อาจจะไม่เห็นนะครับทะเลครับทะเล ไอ้ปวดแสบมันมาก นู่นนะพวกครับทะเลครับ เฮ้ยเขาถึงแล้วว่ะสมเขาสัญญากันไว้อ่ะ3 คนอ่ะ ไปเที่ยวความไม่มีนะ คนแจ้ง ดูดิโอ้กวางสุดลูกหูลูกตา รู้สูรู้ตา ทะเลอ่ะตอนกลางคืนอาจจะไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวตอนเช้าผมมาส่องให้ดูนะครับมุ่งหน้าสู่ยุคโจรสลัดตามหาวันพีชรู้สึกไงบ้างครับที่ได้เห็นทะเลอ่ะ อ๋อผมเคยเห็นมาแล้วครับ โอ้ยเฮียไปกันโอมรู้สึกไงบ้างครับที่ได้เห็นทะเลเป็นครั้งแรกอะ ดีใจครับ ดีใจใช่ไหม ไหลเลยครับ ไม่เหมือนใช่ครับผมก็อยากมุ่งหน้าสู่ทะเลอ่ะ ที่ตกหมึกครับ ไปห้องเพื่อนมันรับเหรอ มันทุ่นน้ำมัน แค่ออกกล้องครับแค่ออกกล้องครับ ออกแรก สวัสดีครับสวัสดีต้องมีกูอยู่ในคลิปนะไม่มีนะ ฟิล์มรู้สึกนะที่ได้เห็นทะเลเป็นครั้งแรก ผมจะร้องไห้ครับ ผมโคตรไม่เคยเห็นแล้ว เฮ้ยทะเล สมสวยนะครับกูเที่ยวกูเจอครั้งแรกกูโคตรชอบเลยว่ะ เหมือนไม่กินข้าวเลยครับจังหวัดเชียงใหม่ เปิดแฟนได้ครับเปิดไฟฉายนะครับ ครับ เที่ยวเจอครั้งแรก เอาโทรศัพท์ไม่ได้แถมแฟนเท่าไหร่ โคตรสวย โคตรเหมือนห้วยตึงเท่าอ่ะครับ โอ้ย เดี๋ยวก็จะฟิวไอ้เหี้ยบอก ก็สวยอะอันนี้มานั่งแซะหอยอะครับ ต้องแซว นั่งลงไปเลยดูใจพื้น สวัสดีครับเห็นทะเลเป็นครั้งแรกรู้สึกไง สวยเหมือนหน้าตา โอ้ ทุกคนแป๊บนึงนะครับตอนนี้ขอความเงียบแป๊บนึงเดี๋ยวนั่งแล้วครับนั่งเย็นก็ได้เนาะไม่มีการจัดระเบียบแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวเวลาเดินไปก็ตามที่ รู้ เห็น สึก นะ ไง ครับ บ้างครับที่ได้เห็นทะเลเป็นครั้งแรก ก็คือรู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ แล้วก็ทรายเยอะมากเลยเข้ารองเท้าหมด น้ำมันล่ะครับ เงียบครับทุกคนลองนั่งหลับตาให้มีเสียงปิดโทรศัพท์แป๊บนึงฟังแต่เสียงครูพอไม่ต้องลืมตาดู ไม่ต้องพูดคุยกับใคร แล้วก็ไม่ต้องกระซิบใคร มาที่นี่ทั้งทีนะครับ ให้เราลองฟังเสียงธรรมชาติดู ถึงจะมาช้า มาสาย
แต่ก็ยังมามันเป็นความพยายามของพวกเราเองนะครับที่มีความอดทนในการนั่งรถนานในระยะเวลายาวนานและไกลนะครับดังนั้นขอพวกเราลองมีสมาธิสั้นๆสักแป๊บนึงนะครับช่วยหลับตาแล้วนั่งลงไปนะครับนั่งลงไปเลยให้มันสัมผัสได้ทั้งตัวความมืดวันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับของกิจกรรมเราเพราะเราจะได้ฟังเสียงนะครับจากครูหลายๆท่านมาพูดความรู้สึกบางอย่างนะครับในระหว่างเดินทางเนาะขอนะครับพวกเรานั่งตั้งใจฟังนะครับแล้วลองนึกในใจไม่ต้องพูดออกมาแล้วคิดว่านึกว่าคำหนึ่งนึกเป็นเสียงไทยนะครับว่านะครับหลับตาทางมาจากเชียงใหม่จนถึงระยองเป้าหมายของเราว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างและอยากให้พวกเราทำยังไงบ้างนะครับเข้าใจนะครับให้หลับตาก้มหน้าไปทำสมาธิแป๊บหนึ่งนะครับสั้นๆไม่ยาวขอความกรุณาหลับตาน้ำทะเลไหนวะนี่อ่ะอุ้ยทะเลปีหอยปีหอยจากเราสีขาวเป็นสีดำไม่เหนอะ หอยปีหอย อยากจมลงน้ำทะเลอ่ะ เค็มก็วะ เก็บเหรอวะ เฮ้ยดูคลื่นทะเลที่ซัดมาดิปีมันดูคือแบบ ทะเลดูด รายงานช้ามากเลยใช่ไหมปีดูดิทะเลอย่างสวยอ่ะอยากให้ทุกคนมาเห็นจังเลยว้ายทะเลสุดยอดมาเลยครับบ้านไทย มันโจ้ที่ตีนโจ้ วิสันเลอร์นะวะอ่ะ เหมือนน้ำ มาเลย เปิดไฟดิ รอก่อนนำมา3 2 1มาแล้วเดี๋ยว มือกูโจมแล้วตีนกู เอ๊ะ เย้ทะเลสารเคยเห็นทะเลยังเย้
น้ำเหนืออันนี้กล้องหน่อย ไม่ เค็มไหม ไม่เห็น เขาครบเคยเห็นทะเลย้าย เห็นอยู่ เจ้าเคยเห็นทะเลไหม เคย ครั้งนี้เลยใช่ไหม เปียกอ่ะมือถือกันมือถือแล้วเปิดให้ เปิดไฟ ไอ้เพื่อนนะเซิร์ฟโอ้ยนี่แน่ มันพูดโสมมันเปีย นี่แน่ เดี๋ยวจะให้ยายพูดโสมอ่ะลำคาญเนอะ ทะเล ระวังนะทะเลมีชีวิตเด้อ ทะเล มันเล่นน้ำ